ในฝากฝั่งพรรคการเมืองเองนะครับก็มีหลายฝ่ายออกมาให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะพลโทพลดรพัฒนาถาบุตรนะครับซึ่งเป็นอดีตเลขาธิการหน่วยงานด้านความมั่นคงเนี่ยนะครับสภาด้านความมั่นคงอ้างถึงผลนิดาโพลที่ก็ไปสำรวจความพร้อมของประชาชนในการที่จะออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งหรือไม่ 95.8% ประชาชนเขาพร้อมสำหรับการเลือกตั้งพลโทพลดรเลยบอกว่านี่แหละฮะคือความอึดอัดใจในช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมาที่ทำให้ประชาชนเนี่ยอยากจะออกมาเลือกตั้งครับแล้วก็คาดการไปถึงผลการเลือกตั้งครั้งหน้านะฮะว่าจะมีฝ่ายประชาธิปไตยจะถล่มทลายหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ต้องไปรอดูความชัดเจนวันสุดท้ายที่จะสังกัดพรรคแต่ว่าก็หมายถึงว่าก็ถือว่าเป็นแง่บวกแก่ฝ่ายประชาธิปไตยมากกว่าฝ่ายสืบทอดอำนาจเพราะมันแสดงว่าคนอยากเลือกตั้งไงใช่คนตื่นตัวคนกระตือรือร้นนะฮะประชาชนตื่นตัวแม้ไม่ได้มีปืนแต่มีปากกาที่สามารถแสดงออกถึงสิทธิ์และเสรีภาพได้เมื่ออยู่ในคูหาเลือกตั้งนั่นเองนะครับคุณสุทินคลังแสงเนี่ยออกมาเปิดเผยข้อมูลที่บอกเลยนะครับว่ามันมีการชี้โพงให้กระรอกหรือเปล่าคิดกันมาแล้วหรือเปล่าสำหรับการเลื่อนวันเลือกตั้งออกไปท่าทีอย่างนี้เนี่ยมองว่ารัฐบาลโดยนายวิษณุกำลังใช้กุศโลบายชี้โพงให้กระรอกแล้วใช้กระรอกเป็นตัวสร้างความชอบธรรมในการเลื่อนเลือกตั้งอธิบายอย่างนี้ว่ารัฐบาลมีแผนจะเลื่อนเลือกตั้งอยู่แล้วแต่ติดที่จะหาเหตุผลใดเป็นข้ออ้างจึงตกลงจะใช้พรรคการเมืองที่เป็นเครือข่ายของตัวนะฮะร้องขอต่อคสช.หรือรัฐบาลรวมทั้งกกต.ให้เลื่อนการเลือกตั้งออกไปด้วยเหตุผลที่ไม่พร้อมครับนะฮะก็แบบนี้มีความเป็นไปได้ฮะมีกำลังใจหน่อยคุณชูวัฒน์แหมแต่ก็ยังไงก็เลือกตั้งอาจจะไม่ใช่24ก็9 พฤษภาไม่เกินสิผมไม่ว่าเลื่อนไปใครเป็นผลเสียใช่ผลเสียกับใครผมก็รู้สึกว่าเลื่อนยังไงอยู่ในกรอบนี้นะแล้วผลเสียกับใครก็คสช.นั่นแหละเลื่อนไปเถอะอย่าคิดว่าเลื่อนแล้วตัวเองจะพร้อมแล้วตัวเองจะแบบได้คะแนนมากขึ้นขอโทษนะยิ่งเลื่อนยิ่งอ่วมนะฮะยิ่งเลื่อนเนี่ยยิ่งหนักครับคือภาวะที่แบบว่าอะไรต่างๆแบบภาวะอย่าไปคิดว่าเลื่อนแล้วเนี่ยคิดว่าเศรษฐกิจจะดีอะไรต่างๆโอ้ยเราก็เห็นเนาะเราเห็นคุณอุตมะคุณสนธิรัตน์คุณสมคิดเป็นเที่ยวเดินพูดตามงานอะไรอะทุกวันอะพูดตามงานระดับเราเรียกว่างานระดับอีลิททั้งหลายน่ะแต่ชาวบ้านเขาไม่ได้ฟังอะฮะคือชาวบ้านเนี่ยมันรู้สึกว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีอะไรเงี้ยคือจะไปเดินพูดทำไมอะคือเดินยิ่งเดินพูดเนี่ยมันยิ่งแบบคล้ายๆกับว่าคือปลุกภาคธุรกิจระดับนำมาได้แต่จริงๆแล้วมันคะแนนเสียงมันอยู่ที่ประชาชนแล้วก็คะแนนเสียงประชาชนเนี่ยมันมีความรู้สึกไม่ดียิ่งเลื่อนจะยิ่งไม่เใช่ไหมมันยิ่งเลื่อนจะยิ่งหนักแล้วก็เครดิตด้วยเพราะคุณเลื่อนมาแล้วหลายครั้งครับนะฮะคือถ้าเลือกตั้งเนี่ยไม่ใช่เป็นวันที่24 กุมภาพันธ์ 62เนี่ยฮะคุณณัฐวุฒิ สายเกลือบอกเลยนะครับว่าถ้ากกต.ประกาศมาเลยว่าไม่ได้เลือกตั้งวันนั้นแน่นอนเนี่ยโอ้โหถือว่าใจถึงนะใช่ผมก็ว่าใจถึงใจถึงเพราะว่าคนเนี่ยคิดไปไกลแล้วแหละว่าโอเคเตรียมที่จะไปเลือกตั้ง24 กุมภาพันธ์แน่นอนแล้วจะถูกมองว่าเอื้อประโยชน์ให้พรรคใหม่บางพรรคที่ยังไม่พร้อมเนี่ยองค์กรอิสระก็จะกลายเป็นหน่วยขึ้นตรงของผู้มีอำนาจหรือเปล่าครับนะฮะก็จริงๆแล้วถ้าเลื่อนอยู่ในวิสัยสัก1 สัปดาห์เนี่ยคนยังพอเข้าใจได้ใช่ไหมว่ามันอาจจะติดเทคนิคแต่ประมาณเลื่อนไปถึง9 พฤษภาเนี่ยผมว่าเกินไปมันใจถึงมากกล้าฝืนกระแสคนอยากเลือกตั้งขนาดนั้นเนี่ยนะฮะหรือจะไม่ก็เลื่อนไปอีกสัปดาห์หนึ่ง24+7 31 กุมภาวันนั้นก็คือไม่มีการเลือกตั้งเลยเพราะกุมภาไม่มี31คิดได้นะแต่ผมว่าผลเสียคสช.อยากให้เลือกตั้งผมเชื่ออย่างนั้นนะเพราะรู้แล้วว่ายังไงก็โดนด่าแน่ถ้าเลื่อนเลือกตั้งคราวนี้นะฮะ